สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวกันชุดที่นี่เป็นสีชมพูแบบนี้นี่อยู่เหมือนเค้กเลย ด้วย หอมไหมเอาน้องมาจิ้มมา นี่เป็นแบบนี้เลย ว้าวนุ่มมากแต่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จิ้มแล้วก็กินเดี๋ยวกินไม่หมด บ๊ายบาย